บุญคุณไม่ทดแทนณมุมหนึ่งของเมืองใหญ่ที่พลุกพล่านมีหญิงชราคนหนึ่งนั่งขอทานอยู่ข้างถนนนางมีชื่อว่ายายทองดีแม้ชีวิตจะยากลำบากแต่แววตาของนางยังคงเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและอ่อนโยนในทุกๆวันยายทองดีจะนั่งอยู่ตรงมุมถนนเดิมคอยรับเศษเงินจากผู้คนที่เดินผ่านไปมาบางวันก็ได้มากบางวันก็แทบไม่ได้อะไรเลยคืนหนึ่งขณะที่ยายทองดีกำลังเก็บข้าวของกลับที่พักอันแสนจะสุดโทรมนางได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบาดังมาจากซอยมืดๆที่อยู่ข้างๆด้วยความเป็นห่วงยายทองดีจึงค่อยๆเดินเข้าไปดูในซอยนั้นนางพบเด็กหญิงตัวน้อยอายุราวๆ5 ขวบนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่มุมหนึ่งสภาพของเด็กน้อยดูสกปรกและผอมโซเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งยายทองดีรู้สึกสะเทือนใจเมื่อเห็นภาพนั้นเกิดอะไรขึ้นเหรอลูกทำไมมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้คนเดียวล่ะจ๊ะยายทองดีเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนเด็กหญิงตัวน้อยเงยหน้าขึ้นมองน้ำตาของเธอล้นและอาบแก้มหนูหนูไม่มีบ้านไม่มีพ่อแม่แล้วค่ะคุณยายเธอตอบเสียงสั่นยายทองดีรู้สึกเจ็บปวดในใจและนั่งลงข้างๆเด็กหญิงตัวน้อยลูบหัวของเธอเบาๆแล้วหนูชื่ออะไรจ๊ะหนูชื่อเมย์ค่ะเมย์เหรอชื่อน่ารักดีนะเมย์อยากไปอยู่กับยายไหมจ๊ะยายไม่มีอะไรมากหรอกแต่ยายจะดูแลหนูเองเมย์มองหน้ายายทองดีด้วยความประหลาดใจแต่แล้วก็พยักหน้ารับอย่างช้าๆยายทองดีจูงมือเมย์ลุกขึ้นไปเถอะลูกตั้งแต่นี้ไปเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันนะจ๊ะและในคืนนั้นในกระต๊อบเล็กๆของยายทองดีก็มีเสียงหัวเราะของเด็กน้อยดังขึ้นเป็นครั้งแรกยายทองดีรู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้ช่วยเหลือเธอแม้ว่าชีวิตจะยากลำบากแต่นางก็พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้เมย์มีชีวิตที่ดีขึ้นวันต่อมายายทองดีก็พาเมย์ไปขอทานด้วยกันนางสอนให้เมย์รู้จักขอบคุณผู้ที่ให้เงินและแบ่งปันอาหารให้กับคนอื่นๆที่ลำบากเช่นกันเมย์เรียนรู้ที่จะมีน้ำใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นจากการกระทำของยายทองดีเป็นอย่างดีแม้ว่าชีวิตจะไม่สุขสบายแต่ทั้งสองก็มีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันยายทองดีพยายามหาเงินมากขึ้นเพื่อส่งเมย์ไปโรงเรียนนางหวังว่าการศึกษาจะช่วยให้เมย์มีอนาคตที่ดีเวลาผ่านไปเมย์ก็เติบโตขึ้นเป็นเด็กสาวที่น่ารักและฉลาดด้วยความพยายามของยายทองดีเมย์ก็ได้เข้าโรงเรียนประจำซึ่งอยู่ในตัวอำเภอเธอตั้งใจเรียนและทำคะแนนได้ดีทำให้ยายทองดีภาคภูมิใจเป็นอย่างมากทุกครั้งที่กลับบ้านเมย์จะเล่าเรื่องราวที่โรงเรียนให้ยายทองดีฟังและช่วยยายทำงานบ้านเท่าที่จะทำได้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แน่นแฟ้นขึ้นทุกวันยายทองดีรักเมย์เหมือนหลานแท้ๆและเมย์ก็รักยายเหมือนยายของตัวเองเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเมย์เติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวอายุ18 ปีเธอเรียนจบชั้นมัธยมด้วยคะแนนที่ดีเยี่ยมความฉลาดและความสวยของเธอทำให้เธอเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆในละแวกนั้นแต่เมย์กลับมีความทะเยอทะยานที่จะไปให้ไกลกว่านั้นวันหนึ่งเมย์กลับมาบ้านพร้อมกับข่าวดียายหนูสอบเข้ามหาวิทยาลัยในกรุงเทพได้แล้วนะคะเธอตะโกนบอกด้วยความดีใจยายทองดีรู้สึกดีใจและเศร้าใจในเวลาเดียวกันดีใจด้วยนะจ๊ะหลานยายภูมิใจในตัวหนูมากเลยนางกล่าวพร้อมกับกอดเมย์เอาไว้แน่นแต่กรุงเทพมันไกลนะแล้วค่าใช้จ่ายล่ะหนูได้ทุนการศึกษาด้วยจ้ะยายแถมหนูก็ยังหางานพิเศษทำระหว่างเรียนได้แล้วด้วยยายไม่ต้องห่วงนะคะยายทองดีพยักหน้าแม้ในใจจะรู้สึกหวั่นใจ
แต่ก็ไม่อยากขัดความฝันของหลานสาวถ้างั้นยายจะพยายามหาเงินให้หนูเพิ่มนะจ๊ะจะได้ไม่ต้องลำบากมากเกินไปขอบคุณนะจ๊ะยายหนูรักยายที่สุดเลยจ้าแต่เมื่อเมย์เข้าโรงเรียนในกรุงเทพทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปเธอได้พบเจอผู้คนมากมายได้เห็นโลกกว้างและความหรูหราที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนความทะเยอทะยานในตัวเธอเริ่มเบ่งบานขึ้นเธออยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้อยากมีเงินทองมีหน้ามีตาในสังคมเมย์เริ่มปฏิเสธที่จะกลับบ้านในวันหยุดอ้างว่าต้องทำงานพิเศษหรือทำรายงานเธอโทรหายายทองดีน้อยลงเรื่อยๆและเมื่อโทรกลับบ้านเธอมักจะพูดแต่เรื่องราวของตัวเองไม่ค่อยถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบของยายวันหนึ่งเพื่อนร่วมชั้นของเมย์ก็บังเอิญเห็นรูปถ่ายของยายทองดีในโทรศัพท์ของเธอนั่นยายแกเหรอทำไมดูโทรมเพื่อนของเมย์พูดอย่างดูถูกเมย์รู้สึกอับอายขึ้นมาทันทีเธอรีบเก็บโทรศัพท์และโกหกไปว่าเปล่าหรอกนั่นก็แค่คนแก่ที่ฉันเคยช่วยเหลือน่ะนับจากวันนั้นเมย์ก็เริ่มปิดบังเรื่องราวในอดีตของตัวเองเธอสร้างเรื่องโกหกว่าพ่อแม่เสียชีวิตในอุบัติเหตุและเธอเติบโตขึ้นมากับญาติที่มีฐานะเธอเริ่มคบหาเพื่อนที่มีฐานะดีและพยายามทำตัวเข้ากับกลุ่มคนเหล่านั้นในขณะเดียวกันยายทองดีที่บ้านเก่าก็เริ่มป่วยขึ้นเรื่อยๆนางยังคงขอทานอยู่ทุกวันเพื่อหาเงินส่งให้เมเรียนแม้ร่างกายจะอ่อนแอลงแต่หัวใจของยายก็ยังคงเปี่ยมไปด้วยความรักและความห่วงใยที่มีต่อหลานสาวทุกคืนยายทองดีจะนั่งมองรูปถ่ายเก่าๆของเธอกับเมย์น้ำตาก็ไหลอาบแก้มด้วยความคิดถึงนางหวังเพียงว่าสักวันเมย์จะกลับมาหาและมีชีวิตที่ดีกว่าที่นางปรารถนาโดยไม่รู้เลยว่าในเมืองหลวงอันวุ่นวายเมย์กำลังเดินออกห่างจากความเป็นตัวของตัวเองและคุณค่าที่ยายทองดีได้สั่งสอนมาตลอดหลายปี4 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็วเมย์กำลังจะเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วเธอได้งานที่บริษัทใหญ่ในกรุงเทพและกำลังจะเริ่มต้นชีวิตการทำงานในช่วงเวลานี้และในช่วงเวลาดังกล่าวเมย์แทบไม่ได้ติดต่อกับยายทองดีเลยเธอหมกมุ่นอยู่กับชีวิตใหม่และเพื่อนฐานะดีวันหนึ่งขณะที่เมย์กำลังรับประทานอาหารกลางวันกับเพื่อนโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นหมายเลขที่โทรมาคือหมายเลขของเพื่อนบ้านของยายทองดีเมย์ลังเลที่จะรับแต่ในที่สุดก็ตัดสินใจรับและก็พูดเบาๆพยายามไม่ให้เพื่อนร่วมโต๊ะได้ยินฮัลโหลเมย์เหรอยายทองดีป่วยหนักมากต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วยายอยากเจอหนูมากเลยนะจ๊ะเสียงของป้าสมศรีเพื่อนบ้านดังมาตามสายแม่รู้สึกใจหายเธอพูดติดๆขัดๆว่าค่ะขอบคุณที่บอกนะคะหนูจะรีบไปเยี่ยมยายโดยเร็วที่สุดเลยจ้ะหลังจากวางสายเมย์ก็นิ่งไปครู่หนึ่งความรู้สึกผิดและความกังวลเริ่มเข้าครอบงำจิตใจแต่แล้วเธอก็สลัดความรู้สึกนั้นทิ้งไปคิดว่าคงไม่เป็นอะไรมาก2 สัปดาห์ผ่านไปเมย์ยังไม่ได้ไปเยี่ยมคุณยายทองดีเธออ้างว่าตัวเองยุ่งอยู่กับงานใหม่ไม่มีเวลาแต่ความจริงคือเธอกลัวที่จะเผชิญกับอดีตและความจริงที่ว่าเธอได้ทอดทิ้งคนที่เธอรักมากที่สุดวันหนึ่งขณะที่เมย์กำลังเดินช้อปปิ้งกับเพื่อนในห้างหรูโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นอีกครั้งเป็นเบอร์ของป้าสมศรีอีกเมย์รู้สึกใจเต้นเธอขอตัวจากเพื่อนแล้วรับสายทันทีเมย์ยายทองดีจากไปแล้วนะเมื่อคืนนี้เองก่อนจากไปยายยังเรียกหาชื่อหนูอยู่เลยนะป้าสมศรีฟังดูเศร้าๆและผิดหวังเมย์รู้สึกเหมือนโลกนั้นหยุดหมุนน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มขึ้นมาทันทีเธอทรุดลงกับพื้นในห้างไม่สนใจสายตาคนรอบข้างงานศพจะมีขึ้นพรุ่งนี้หนูจะกลับมาร่วมงานไหมจ๊ะค่ะ
หนูจะรีบกลับไปค่ะป้าเมื่อกลับถึงบ้านเก่าแม่รู้สึกเหมือนคนแปลกหน้าบ้านที่เคยอบอุ่นบัดนี้เต็มไปด้วยความเศร้าโศกผู้คนมองเธอด้วยสายตาที่ตำหนิบางคนก็ซุบซิบนินทาระหว่างพิธีเมย์นั่งร้องไห้ข้างโลงศพของยายทองดีน้ำตาเธอก็ไหลไม่หยุดเธอนึกถึงความรักและความเสียสละที่ยายมีให้เธอมาตลอดและรู้สึกละอายใจอย่างที่สุดที่ได้ทอดทิ้งยายไปหลังจากที่พิธีเสร็จสิ้นป้าสมศรีก็เข้ามาหาเมย์พร้อมกับถือกล่องเก่าๆใบหนึ่งนี่เป็นของที่ยายเขาฝากไว้ให้หนูนะจ๊ะป้าสมศรีพูดพลางยื่นกล่องให้เมย์เปิดกล่องด้วยมือที่สั่นเทาข้างในมีรูปถ่ายเก่าๆของเธอกับยายสมุดบันทึกของยายและซองจดหมายที่เขียนชื่อเธอรีบเปิดอ่านทันทีด้วยน้ำตาที่นองหน้าเมย์หลานรักยายรู้ว่าชีวิตของหนูตอนนี้คงวุ่นวายมากแต่ยายอยากจะให้หนูรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยายก็รักหนูเสมอยายภูมิใจในตัวหนูมากและหวังว่าหนูจะมีชีวิตที่ดีอย่าลืมนะว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงินทองหรือชื่อเสียงแต่อยู่ที่การเป็นคนดีมีน้ำใจและรู้จักกตัญญูยายรักหนูนะแม่กอดจดหมายแนบอกและร้องไห้โฮเธอรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ไม่ได้อยู่ดูแลยายในวาระสุดท้ายและไม่ได้ตอบแทนบุญคุณที่ยายมีให้ความรู้สึกผิดและความเสียใจติดตามเธอไปตลอดชีวิตหลังจากงานศพของยายทองดีชีวิตของเมย์ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปความรู้สึกผิดความเศร้าเกาะกินใจเธอตลอดทุกวันแม้จะพยายามกลับไปใช้ชีวิตตามปกติในกรุงเทพแต่เธอก็ไม่สามารถลืมใบหน้าอันเศร้าส้อยของยายทองดีที่รอคอยการกลับมาของเธอในวาระสุดท้ายได้แม้เริ่มทำงานผิดปกติและผิดพลาดบ่อยครั้งจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเธอเริ่มดื่มเหล้าเพื่อกลบเกลื่อนความเจ็บปวดและเริ่มใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพื่อหาความสุขชั่วคราวเพื่อนๆที่เคยคบหาเริ่มห่างหายไปทีละคนเมื่อเห็นว่าเธอไม่สามารถร่วมสังสรรค์หรือใช้ชีวิตหรูหราได้เหมือนเดิมวันหนึ่งเมย์ถูกเรียกเข้าพบผู้จัดการและถูกตำหนิว่าผลงานของเธอตกต่ำมากในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาและเขาจำเป็นต้องให้เธอออกผู้จัดการพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยเมย์รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงเธอกลับมาที่อพาร์ตเมนต์และร้องไห้ฟูมฟายนึกถึงคำสอนของยายที่ว่าลูกเอ๋ยอย่าลืมรากเหง้าของตัวเองและจงเป็นคนดีมีน้ำใจเวลาผ่านไปเมย์ไม่สามารถทำงานได้เงินเก็บก็หมดลงอย่างรวดเร็วในที่สุดเธอก็ถูกไล่ออกจากอพาร์ตเมนต์เพราะไม่มีค่าเช่าด้วยความสิ้นหวังเมย์ตัดสินใจกลับบ้านเกิดเมื่อมาถึงบ้านเธอก็พบว่าบ้านเก่าของเธอถูกรื้อทิ้งไปแล้วเหลือเพียงพื้นที่ว่างเปล่าเมย์นั่งลงตรงนั้นน้ำตาไหลนองหน้านึกถึงความทรงจำในวัยเด็กที่เคยมีกับคุณยายของเธอป้าสมศรีเพื่อนบ้านเก่าก็เดินมาเห็นเมย์เข้าจึงรีบมาทักทายเมย์กลับมาแล้วเหรอลูกหนูไม่เหลืออะไรแล้วค่ะป้าหนูผิดไปมากเลยไม่เป็นไรหรอกลูกทุกคนย่อมผิดพลาดกันได้สิ่งสำคัญคือแก้ไขแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะแต่หนูไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงรู้ไหมก่อนยายทองดีจะจากไปยายได้บริจาคเงินก้อนสุดท้ายให้กับมูลนิธิช่วยเหลือเด็กกำพร้าในละแวกนี้ยายบอกว่าอยากให้เด็กๆมีโอกาสเหมือนเมย์ที่เคยได้รับจริงเหรอคะป้าหนูอยากช่วยงานที่มูลนิธิจะได้ไหมคะได้สิจ๊ะพรุ่งนี้ป้าจะพาไปที่มูลนิธินะวันต่อมาเมย์เริ่มทำงานอาสาสมัครที่มูลนิธิเธอใช้ความรู้ที่ได้เรียนหนังสือมาและสอนเด็กๆและช่วยงานต่างๆแม้จะไม่มีรายได้แต่เธอกลับรู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นในเย็นวันหนึ่งขณะที่เมย์กำลังเดินกลับที่พักเธอเห็นเด็กน้อยคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ข้างถนนภาพนั้นทำให้เธอนึกถึงตัวเองในอดีต
เมย์เดินเข้าไปหาเด็กคนนั้นและเอ่ยถามอย่างอ่อนโยนว่าหนูเป็นอะไรเหรอจ๊ะหนูหนูหลงทางค่ะพี่ไม่เป็นไรจ้ะพี่จะพาหนูกลับบ้านเองนะขณะที่พาเด็กน้อยเดินกลับบ้านเมย์รู้สึกอบอุ่นใจเธอเข้าใจแล้วว่านี่คือสิ่งที่ยายทองดีเคยรู้สึกเมื่อครั้งที่ได้ช่วยเหลือเธอเมื่อส่งเด็กน้อยถึงบ้านอย่างปลอดภัยเมย์ก็กลับที่พักด้วยรอยยิ้มรู้ว่าแม้จะไม่สามารถแก้ไขอดีตได้แต่เธอสามารถทำปัจจุบันให้ดีที่สุดและสืบทอดความดีที่ยายทองดีได้ปลูกฝังไว้เมย์นั่งลงที่ระเบียงห้องพักมองดูพระอาทิตย์ตกดินและพูดเบาๆว่ายายจ๋าหนูขอโทษและขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะหนูสัญญาว่าจะเป็นคนดีและจะไม่ลืมบุญคุณของยายเลยสายลมเย็นๆพัดผ่านมาราวกับเป็นการตอบรับจากยายทองดีเมย์รู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลแต่เธอก็พร้อมที่จะเดินหน้าด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความกตัญญูและความปรารถนาดีต่อผู้อื่นจบบริบูรณ์ณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีบ้านไม้หลังน้อยที่แสนจะอบอุ่นที่นั่นเป็นที่อยู่ของซีนีหญิงสาววัย30 ปีและลูกชายของเธอชื่อว่าน้องนนท์เด็กชายวัย5 ขวบผู้น่ารักซีนีเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงลูกชายแต่เธอก็ไม่เคยบ่นสักคำทุกวันเธอจะตื่นแต่เช้าตรู่เตรียมอาหารให้น้องนนท์ก่อนจะรีบออกไปทำงานที่ร้านขายของชำในตลาดซินีเรียกลูกชายด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนตื่นได้แล้วจ้ะลูกแม่เตรียมข้าวต้มไว้ให้แล้วนะครับแม่น้องนนท์ลืมตาขึ้นช้าๆดวงตาสีน้ำตาลของเขาขุ่นมัวพลางลุกขึ้นนั่งบนเตียงซีนีรีบเข้าไปประคองลูกชายพาเดินไปที่โต๊ะอาหารเธอจับมือน้องนนท์ให้สัมผัสช้อนและถ้วยข้าวต้มระวังหน่อยนะลูกข้าวต้มยังร้อนอยู่จ้ะเด็กชายพยักหน้าก่อนจะค่อยๆตักข้าวต้มเข้าปากเขาทานอาหารอย่างระมัดระวังแม้จะมองไม่เห็นแต่ด้วยความช่วยเหลือของแม่เขาก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นทุกวันขณะที่ซีนีมองลูกชายด้วยความรักเธอนึกย้อนไปถึงวันที่น้องนนท์เกิดหมอบอกว่าลูกของเธอเป็นโรคต้อกระจกตั้งแต่กำเนิดทำให้มองไม่เห็นมองเห็นได้เพียงแสงสลัวๆเท่านั้นนับแต่นั้นมาเธอก็พยายามทุกวิถีทางที่จะหาเงินมารักษาลูกเสียงของน้องนนท์ดังขึ้นดึงซีนีออกจากภวังค์ความคิดแม่จ๋าวันนี้หนูไปโรงเรียนได้ไหมครับได้สิจ้าลูกวันนี้คุณครูจะสอนอักษรเบรลใช่ไหมจ๊ะครับหนูอยากเรียนให้เก่งๆเหมือนพี่ๆในห้องเลยซีนีรู้สึกปลื้มใจที่เห็นลูกชายมีความกระตือรือร้นในการเรียนแม้จะมีข้อจำกัดทางสายตาแต่น้องนนท์ก็ไม่เคยย่อท้อแม่เชื่อว่าลูกทำได้แน่นอนจ้ะเอาละมาแต่งตัวกันเถอะลูกเดี๋ยวแม่จะไปส่งที่โรงเรียนนะขณะที่ซีนีช่วยน้องนนท์แต่งตัวเธอมองออกไปนอกหน้าต่างท้องฟ้าสดใสในยามเช้าทำให้เธอรู้สึกมีความหวังมากขึ้นสักวันหนึ่งฉันจะต้องหาทางให้ลูกมองเห็นความสวยงามของโลกใบนี้ให้ได้เธอคิดในใจพลางจูงมือน้องนนท์ออกเดินไปที่โรงเรียนเริ่มต้นวันใหม่อีกวันด้วยความหวังและความรักที่มีให้กันหลายสัปดาห์ผ่านไปสมพงษ์ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของซีนีก็ได้แวะมาหาเธอเพื่อจะบอกข่าวดีซีนีผมได้คุยกับเพื่อนที่เป็นหมอแล้วนะเขาบอกว่ามีการทดลองวิธีผ่าตัดใหม่ที่จะช่วยรักษาอาการของน้องนนท์กลับมามองเห็นได้จริงเหรอคะแล้วต้องทำยังไงบ้างคะเราต้องพาน้องนนท์ไปตรวจที่โรงพยาบาลในเมืองก่อนแล้วถ้าผลออกมาดี
เขาอาจจะให้เราเข้าร่วมโครงการทดลองนี้ซีนีเริ่มรู้สึกกังวลเพราะต้องมีค่าใช้จ่ายแต่ก็ได้รับการยืนยันว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพราะการสนับสนุนจากมูลนิธิมีอยู่แล้วถ้าน้องนนท์ได้รับการคัดเลือกทุกอย่างก็จะฟรีหมดน้ำตาแห่งความหวังก็เอ่อขึ้นในดวงตาของเธอรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของเพื่อนคนนี้วันรุ่งขึ้นซีนีสมพงษ์และน้องนนท์ก็เดินทางไปโรงพยาบาลในเมืองการตรวจร่างกายและดวงตาของน้องนนท์ใช้เวลานานพอสมควรระหว่างรอผลซีนีก็ถามน้องนนท์ด้วยความกังวลแต่เด็กน้อยกลับรู้สึกตื่นเต้นไม่ได้กลัวหรือกังวลแต่อย่างใดทำให้ผู้เป็นแม่รู้สึกเบาใจมากขึ้นสมพงษ์มองดูทั้งคู่ด้วยความเอ็นดูเขารู้สึกผูกพันกับครอบครัวเล็กๆนี้มากขึ้นทุกวันและในที่สุดแพทย์ก็เรียกพวกเขาเข้าไปฟังผลจากผลการตรวจน้องนนท์มีคุณสมบัติตามเกณฑ์ของโครงการทดลองนี้ครับแต่มีสิ่งที่ต้องพิจารณาการผ่าตัดนี้เป็นวิธีใหม่ยังมีความเสี่ยงอยู่บ้างและหลังผ่าตัดน้องนนท์ก็จะต้องทำกายภาพและฝึกการมองเห็นเป็นเวลาหลายเดือนแล้วโอกาสที่จะสำเร็จล่ะคะจากข้อมูลที่เรามีอยู่โอกาสสำเร็จอยู่ที่ 70% ครับแต่ต้องอาศัยความอดทนและความร่วมมือจากคนไข้แล้วก็ครอบครัวด้วยครับซินีหันไปมองน้องนนท์และถามความคิดเห็นของลูกชายซึ่งเขาก็อยากทดลองแม้จะต้องเสี่ยงก็ตามเพราะเด็กน้อยมีความหวังอยากจะเห็นหน้าแม่ชัดๆจึงไม่กลัวอุปสรรคใดๆซินีสูดหายใจเข้าลึกเธอรู้ว่านี่เป็นการตัดสินใจที่สำคัญสมพงษ์เพื่อนสนิทก็จับมือเธอไว้เบาๆเพื่อให้กำลังใจและบอกว่าเขาจะอยู่เคียงข้างเธอและน้องนนท์ตลอดไปเมื่อออกจากโรงพยาบาลทั้ง3 คนรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นซินีกอดลูกชายไว้แน่นหวังว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะนำแสงสว่างมาสู่ชีวิตของลูกชายเมื่อวันผ่าตัดมาถึงบรรยากาศในโรงพยาบาลเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความกังวลซินีจูงมือน้องนนท์เดินเข้าสู่ห้องเตรียมตัวโดยมีสมพงษ์คอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆลูกกลัวไหมจ๊ะไม่กลัวครับแม่ผมตื่นเต้นมากกว่าผมอยากเห็นหน้าแม่และลุงสมพงษ์จังเก่งมากเลยครับน้องนนท์ลุงเชื่อว่าทุกอย่างจะต้องผ่านไปด้วยดีแน่นอนจากนั้นพยาบาลก็เข้ามาเรียกน้องนนท์เพื่อพาไปห้องผ่าตัดซินีสวมกอดลูกชายไว้แน่นเพื่อให้กำลังใจเมื่อประตูห้องผ่าตัดปิดลงเธอก็ทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้สมพงษ์ก็นั่งลงข้างๆจับมือเธอไว้แน่นเพื่อจะปลอบใจชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่าผ่านไปในที่สุดประตูห้องผ่าตัดก็เปิดออกมาหมอก็เดินออกมาด้วยรอยยิ้มแล้วก็บอกว่าการผ่าตัดผ่านไปด้วยดีและต้องรอผลอีกไม่กี่วันข้างหน้าซินีและสมพงษ์ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและหลายวันต่อมาเมื่อถึงเวลาเปิดผ้าพันตาทุกคนในห้องก็ลุ้นระทึกน้องนนท์ค่อยๆลืมตาเขาก็พริบตาหลายครั้งสีหน้าเขาเปลี่ยนจากสับสนเป็นประหลาดใจและแล้วรอยยิ้มก็ปรากฏบนใบหน้าผมเห็นแล้วครับแม่ครับผมเห็นแม่แล้วสีนีร้องไห้ด้วยความปิติเธอโผล่เข้ากอดลูกชายสมพงษ์ที่ยืนมองตรงหน้าก็ซาบซึ้งไปด้วยในช่วงแรกน้องนนท์มักจะสับสนกับสิ่งที่เห็นซีนีต้องคอยอธิบายและสอนลูกเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัวนั่นคือต้นไม้จ้ะลูกและนี่ก็คือสีแดงอันนี้เรียกว่าดอกไม้จ้ะสมพงษ์ก็คอยช่วยเหลืออย่างเต็มที่เขาพาน้องนนท์ไปเดินเล่นในสวนสาธารณะสอนให้รู้จักสิ่งต่างๆและคอยระมัดระวังน้องนนท์หกล้มเพราะยังไม่คุ้นกับการใช้สายตาแม้จะเหนื่อยและท้อบ้างแต่ซินีก็ไม่เคยคิดจะยอมแพ้
เธอเห็นความก้าวหน้าของลูกชายทุกวัน และนั่นทำให้เธอมีกำลังใจ วันหนึ่งขณะที่นั่งพักในสวนน้องนนท์ก็หันมามองหน้าแม่และสมพงษ์แม่ครับลุงสมพงษ์ครับขอบคุณมากนะครับที่ช่วยให้ผมมองเห็นผมดีใจมากๆเลยซีนีและสมพงษ์สบตากันรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของทั้งคู่พวกเขารู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลแต่ด้วยความรักและความเข้าใจพวกเขาก็จะผ่านมันไปด้วยกันวันเวลาผ่านไปหลายปีน้องนนท์ก็เติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มวัย19 ปีเขากำลังเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยในคณะแพทยศาสตร์ด้วยความฝันที่อยากจะเป็นจักษุแพทย์เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นเหมือนที่เขาเคยได้รับความช่วยเหลือวันนี้เป็นวันพิเศษเพราะเป็นวันแต่งงานของซินีและสมพงษ์หลังจากที่ใช้เวลาทำความเข้าใจกันและกันมานานในที่สุดทั้งคู่ก็ตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเป็นทางการน้องนนท์ยืนอยู่หน้ากระจกกำลังจัดเน็กไทให้เรียบร้อยเขามองเห็นภาพสะท้อนของตัวเองชัดเจนนนท์พร้อมหรือยังจ้าลูกพร้อมแล้วครับแม่สวยมากเลยนะครับขอบใจมากจ้ะที่อยู่เคียงข้างแม่ตลอดนะงานแต่งถูกจัดขึ้นที่โบสถ์เนื่องจากฝ่ายชายเป็นคริสตจักรเขายืนรอด้วยรอยยิ้มกว้างเมื่อเห็นซินีเดินเข้ามาพร้อมกับน้องนนท์เขารู้สึกว่าชีวิตของเขาช่างสมบูรณ์แบบระหว่างพิธีน้องนนท์ก็ได้รับเกียรติให้กล่าวสุนทรพจน์ในงานผมยังจำวันที่ผมได้มองเห็นเป็นครั้งแรกได้สิ่งแรกที่ผมเห็นคือใบหน้าของแม่และลุงสมพงษ์และนั่นเป็นภาพที่สวยงามที่สุดในชีวิตของผมแม่เคยบอกผมว่าความรักคือแสงสว่างที่จะนำทางเราในยามมืดมิดตอนนั้นผมไม่เข้าใจแต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วครับขอบคุณแม่และลุงสมพงษ์ที่เป็นแสงสว่างในชีวิตของผมขอบคุณที่สอนให้ผมรู้ว่าความรักและความเข้าใจสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ทุกคนในงานต่างก็ซาบซึ้งหลายคนถึงกับน้ำตาซึมหลังจากพิธีเสร็จสิ้นขณะที่ทุกคนกำลังร่วมฉลองน้องนนท์ก็เดินออกไปที่ระเบียงเขามองดูท้องฟ้ายามเย็นที่เต็มไปด้วยสีสันที่สวยงามซีนีและสมพงษ์เดินตามมาสมทบทั้งสามยืนเคียงข้างกันมองดูพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามลูกคิดอะไรอยู่เหรอจ๊ะผมกำลังคิดถึงเส้นทางที่เราเดินผ่านมาด้วยกันครับแม่และต่อจากนี้เราก็จะเดินไปด้วยกันนะสู่อนาคตที่สดใสกว่าเดิมเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันจ้ะทั้งแม่และลุงสมพงษ์แล้วก็ลูกความรักของเราจะเป็นแสงสว่างนำทางเราตลอดไปทั้งสามสวมกอดกันท่ามกลางแสงสุดท้ายของวันเป็นภาพที่งดงามของครอบครัวที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันและพร้อมที่จะเผชิญอนาคตด้วยความรักและความเข้าใจและนี่คือบทสรุปของเรื่องราวแห่งความรักความหวังและการเอาชนะอุปสรรคที่พิสูจน์ให้เห็นว่าแม้ในยามมืดมิดที่สุดแสงสว่างแห่งความรักก็สามารถนำพาเราไปสู่ความสุขที่แท้จริงได้